بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله นะครับก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องผมเอาหัวข้อทำมาหากินนะทำมาหากินทำไมต้องหัวข้อนี้เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นกำลังใจที่เราจะต่อสู้และก็ดำเนินชีวิตต่อในปัจจุบันนะครับและเราก็จะได้รู้ว่าหลักการของอิสลามนะครับเป้าหมายของมุสลิมจริงๆเราต้องปฏิบัติตัวยังไงในสถานการณ์ทั้งลำบากและทางสบายทั้งหมดอิสลามมีคำตอบและมีแนวทางของมันเรียบร้อยอยู่แล้วครับพี่น้องวันนี้เราดูนะครับพี่น้องทำมาหากินตรงนี้เราจะเริ่มในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในหัวข้อที่เราจะเกริ่นเอาไว้ว่าดะอ์วะตุลอิสลามอิลัลอะมะลินะครับอิสลามเรียกร้องส่งเสริมให้คนมุสลิมนั้นอิลัลอะมัลในการทำงานอันนี้หลักการอิสลามเลยพี่น้องว่าส่งเสริมนะครับให้คนมุสลิมทุกคนเนี่ยรู้จักในการทำงานนะโดยเฉพาะบรรดาผู้ชายนะอิสลามส่งเสริมให้เราทำงานวะฟะดีละตุลคัสบิบิลยัดและคุณค่าในการที่เราทำงานด้วยกับมือของเรานะพี่น้องหยาดเหงื่อแรงงานจนกระทั่งเราได้รับริสกีได้รับปัจจัยยังชีพได้รับค่าตอบแทนได้รับแรงงานได้เงินอะไรต่างๆมานอกจากจะเป็นสิ่งที่อิสลามส่งเสริมแล้วพี่น้องในการทำงานยังมีความประเสริฐที่มากมายที่อยู่ในนั้นนะครับอิสลามนะพี่น้องวันนี้หลักการอิสลามหนึ่งอย่างอัลลอฮ์ต้องการให้มุสลิมมีศักดิ์ศรีพี่น้องครับอัลลอฮ์ต้องการให้คนมุมินเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีนะอัลลอฮ์ต้องการให้เรามีเกียรติวันนี้เกียรติหนึ่งจะมีได้เกียรติของมนุษย์จะมีได้ศักดิ์ศรีเราจะมีได้ต่อเมื่อเราได้ยืนด้วยลำแข้งของเราเองต่อเมื่อเราได้ต่อสู้แล้วยืนหยัดแล้วได้ทำงานแล้วคนแบบนี้แหละครับพี่น้องที่จะเป็นคนที่มีเกียรติณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้พี่น้องครับหะดีษนี้นะครับที่จะบอกให้พี่น้องฟังในค่ำคืนนี้เป็นการตักเตือนตัวผมและพี่น้องทุกคนหะดีษนี้จากท่านอัลมิกดามบินมะอ์บิกรบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับจากท่านมิกดามนะครับเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีท่านหนึ่งท่านมิกดามเนี่ยนะครับพี่น้องเป็นซอฮาบะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉายาของท่านเนี่ยเราเอาเก็บความรู้จักซอฮาบะห์นิดหน่อยชื่อของอัลมิกดามเนี่ยฉายาของท่านเขาเรียกว่าอบูยะฮยานะครับเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เสียชีวิตในปีที่87ฮิจรียะห์นะครับ87ฮิจรียะห์นะเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีแต่คนจะไม่ค่อยรู้จักและไม่ค่อยได้ยินชื่อท่านแต่หะดีษนี้เนี่ยบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีพี่น้องนะครับในระดับซอฮีฮ์ด้วยท่านมิกดามได้รายงานตรงนี้บอกว่า กล่าวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านมิกดามได้บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่านะครับได้กล่าวเอาไว้ว่ามาอะกะลาอะฮัดุนตออามันกัดค็อยรันมินอัยยะกุลมินอะมัลิยะดิฮิท่านนบีบอกในหะดีษนี้นะครับพี่น้องบอกว่ามาอะกะลาอะฮัดุนคือมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับสิ่งที่มนุษย์จะกินเข้าไปจะเป็นอาหารที่ตัวเองกินเข้าไปแล้วดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีปัจจัยยังชีพไม่มีริสกีไม่มีอาหารชิ้นไหนจะดียิ่งไปกว่าการที่เขาทำมาหากินด้วยมือของเขาเองหะดีษนี้เวลานบีพูดตรงนี้ครับพี่น้องพอผมมาพูดอย่างนี้เนี่ยหะดีษนี้กำลังบ่งบอกว่าคนคนหนึ่งไม่มีสตังค์ไม่มีเขาเรียกไม่มีรายได้ไม่มีอะไรต่างๆไม่มีสตังค์อิสลามก็ส่งเสริมให้เขาเนี่ยทำมาหากินด้วยตัวของเขาทำมาหากินด้วยน้ำมือของเขาดีกว่านะครับการที่เขาจะเที่ยวไปขอกับพึ่งพากับผู้อื่นโดยเด็ดขาดตรงนี้พี่น้องอิสลามกำลังส่งเสริมว่าเกิดเป็นคนนะครับผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยท่านจะต้องมีอาชีพ
ท่านจะต้องมีงานที่ท่านสามารถเลี้ยงรายได้แล้วหารายได้ในการเลี้ยงดูตัวท่านและครอบครัวของท่านศาสนาอิสลามพี่น้องเป็นศาสนาที่มีเกียรติผมบอกในตอนต้นไปแล้วนะครับแล้ววันนี้ความมีเกียรติจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเรากลายเป็นคนที่คอยแบมือขอคนตลอดเวลาคนแบมือขอคนตลอดจะไม่มีเกียรติในชีวิตเขาพี่น้องคนแบมือขอคนตลอดจะไม่มีความยิ่งใหญ่และไม่มีศักดิ์ศรีและไม่มีเกียรติยศในตัวของเขาเลยอิสลามพี่น้องครับจึงมาแล้วบอกตรงนี้ว่าท่านนบีจึงบอกว่ามาอักละอะฮัดุนตออามันกัดขัยรอมินอัยะกุละมินอามัลียดีไม่มีอาหารนั้นไหนหรอกที่จะกินแล้วดียิ่งไปกว่าการที่เราทำมาด้วยมือของเราเองพี่น้องดูในประวัติบรรดาอัมบิยะพี่น้องประวัตินบีต่างๆท่านนบีนูห์อะลัยฮิสสลามกานะนัจญารันนบีนูห์เป็นช่างไม้พี่น้องกับท่านนบีนูห์อะลัยฮิสสลามท่านเป็นช่างไม้ท่านทำมาหากินทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยกับการเป็นช่างไม้ของท่านท่านนบีมูซาท่านนบีมุฮัมมัดสองท่านนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมูซาอะลัยฮิสสลามทั้งสองท่านนบีมูซากับท่านนบีมุฮัมมัดรอซูลเราเนี่ยสองท่านเป็นคนเลี้ยงสัตว์เป็นคนเลี้ยงแกะนะเป็นคนเลี้ยงปศุสัตว์ทำมาหากินนั่นคืออาชีพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและของอาชีพของบรรดานบีก่อนๆท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามเป็นอาชีพในการทำช่างเหล็กนะครับท่านนบีอิดริสมีอาชีพในการเย็บผ้านะท่านนบีเนี่ยพี่น้องเราดูในหลายๆหะดีษเนี่ยในหลายๆประวัติศาสตร์เรื่องราวบรรดานบีทั้งหมดมีงานมีอาชีพและมีการงานที่หารายได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวหมดเลยพี่น้องแล้วทำไมวันนี้บรรดาอัมบิยะทำงานศาสนาครับพี่น้องทำงานศาสนาทำงานดาวะทำงานเผยแพร่อิสลามทำไมยังต้องมาทำงานอาชีพดุนยาด้วยทำไมท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามยังต้องมาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะทำไมนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามเป็นนบีของอัลลอฮ์ทำไมต้องมาทำเป็นช่างเหล็กนบีนูห์อะลัยฮิสสลามเป็นนบีเป็นรอซูลแต่ทำไมต้องมาทำตัวเป็นช่างไม้นบีอิดริสทำไมเป็นคนเย็บผ้าท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเป็นเกษตรกรพี่น้องปลูกเทือกสวนอะไรต่างๆสิ่งนี้อัลลอฮ์กำลังจะบอกเราว่างานศาสนาคืองานศาสนาพี่น้องเราไม่สามารถจะหวังอาชีพและรายได้จากงานศาสนาได้เลยแม้แต่บาทเดียววันนี้ทำงานศาสนาเราไม่ได้จะไปหวังว่าเราต้องได้เงินจากงานศาสนาถ้าหวังเมื่อไรเกิดปัญหาทันทีพี่น้องแต่งานศาสนาจะช่วยให้งานทั้งต่างของท่านมีบารักัตนี่คือมันเอื้อและมันเกื้อกูลกันวันนี้พี่น้องทำงานศาสนาทำงานดาวะทำงานเผยแผ่อิสลามเราไม่ได้เนียดจะรวยเนื่องจากงานนี้นะครับมุมินคนทำงานดาวะต้องมีอาชีพอื่นที่จะทำให้เขาเนี่ยหารายได้แล้วตั้งใจในการหาปัจจัยยังชีพจากงานอาชีพของเขาไม่ใช่งานการดำงานดาวะหรือการทำงานศาสนาเพราะงานศาสนาเราไม่สามารถจะไปทำแล้วเนียดจะให้รวยจะให้มีตังค์จากงานศาสนาได้เพราะงานศาสนามันยิ่งใหญ่เกินกว่าอาชีพงานศาสนาจึงไม่ใช่อาชีพพี่น้องงานศาสนาคือชีวิตแต่งานดุนยางานหารายได้ริสกีต่างๆนี่คืออาชีพที่เราต้องมีนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อพูดอย่างนี้พี่น้องครับท่านนบีจึงบอกตัวอย่างว่าอินนันนบีอัลลอฮิดาวูดอะลัยฮิสสลามแท้จริงท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนั้นกานะยะกุลุมินอามัลยะดีนบีดาวูดจะไม่กินนะครับพี่น้องอาหารจะไม่กินอาหารจะไม่รับอะไรนอกจากสิ่งที่ท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามทำมากับมือของท่านเท่านั้นเองเรื่องราวตรงนี้พี่น้องมันกำลังถูกสอนให้เรารู้ว่ามุสลิมจำเป็นจะต้องแสวงหาริสกีปัจจัยยังชีพจำเป็นจะต้องมีอาชีพจำเป็นจะต้องมีหนทางในการหารายได้เพื่อเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกในหะดีษพี่น้องครับคนหนึ่งนะในความหมายเนี่ยเขาจะถือขวานขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยนะแล้วตัดฟืนตัดไม้ออกมาแบกขึ้นมาบนหลังแล้วเดินลงมาขายเนี่ยแน่นอนการกระทำแบบนี้พี่น้องครับที่เขาเข้าไปในป่าแล้วแบกฟืนเอามาขายข้างนอกเนี่ยหนึ่งในนั้นฟะยะกุฟฟัลลอฮุบิฮาวะเจ้าอัลลอฮ์จะปกป้องเกียรติยศของเขาอัลลอฮ์จะไม่ทำให้เขาต่ำต้อย
ดีกว่าเขาคอยรุลละหูนะครับดีกว่าเขาเนี่ยจะเที่ยวเดินไปขอมนุษย์ขอคนนั้นและขอคนนี้อะตอหูเอามานะอูซึ่งคนเนี่ยอาจจะให้หรืออาจจะไม่ให้ก็ได้หะดีษนี้ท่านนบีกำลังจะบอกเราว่าเกิดเป็นคนนะพี่น้องอย่าคิดจะขอคนง่ายๆเกิดเป็นคนดิ้นรนให้สุดความสามารถทำมาหากินให้สุดความสามารถหาริสกีที่ฮาลาลให้สุดความสามารถหาปัจจัยยังชีพที่ฮาลาลสุดความสามารถแล้วเมื่อใดท่านทำแบบนี้ศักดิ์ศรีท่านจะไม่ลดและจะไม่มีใครดูถูกท่านได้เมื่อท่านเดินและยืนด้วยลำแข้งของตัวท่านเองมาชาอัลลอฮ์พี่น้องครับเมื่อเราดูตรงนี้ในหลักการอิสลามนี่คือการแสวงหาริสกีบารักัตการแสวงหาริสกีที่ยังประโยชน์หนทางเรารู้แล้วครับพี่น้องอย่างแรกเราต้องทำงานฮัรริกยาได้จงขยับมือสองข้างของท่านแล้วอัลลอฮ์จะให้ริสกีแก่ท่านริสกีปัจจัยยังชีพวันนี้มาแล้วส่วนจะได้มากได้น้อยอันนั้นอัลลอฮ์จะให้ตามฮิกมะห์และความเขาเรียกว่าความรอบรู้ของพระองค์วันนี้ริสกีที่บารักัตนะครับพี่น้องจะได้มาไม่ใช่อยู่ที่ตัวเม็ดงานไม่ได้อยู่ที่ตัวงานมันอยู่ที่เราวันนี้เดินแล้วยืนในการหาริสกีบารักัตที่ฮาลาลหรือไม่ฮาลาลวันนี้ริสกีฮาลาลอันดับแรกพี่น้องครับงานที่เราทำวันนี้เนี่ยจะต้องอยู่ในทางที่อัลลอฮ์ให้ความอนุมัติและฮาลาลต่อมันเมื่อใดที่เราเดินในหนทางฮารอมพี่น้องกับริสกีที่ได้มาต่อให้มีเป็นพันล้านอัลลอฮ์ก็ไม่ให้เกิดบารักัตแม้แต่นิดเดียวเงินทองได้มามากมายแต่วันหนึ่งถ้ามันไม่ฮาลาลสุดท้ายพี่น้องอัลลอฮ์จะเอาคืนหมดเลยมีหลายต่อหลายคนนะครับพี่น้องที่เคยอยู่ในการทำงานฮารอมทำงานในสิ่งที่ไม่ถูกตามหลักศาสนาเนี่ยสุดท้ายวันหนึ่งเตาบัตได้และคิดได้เปลี่ยนตัวเองเตาบัตตัวเองนะครับกลับมาสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายคำถามหนึ่งเกิดขึ้นพี่น้องเคยถูกถามนะครับว่าทำไมตอนเราไม่ละหมาดตอนเราทำงานที่มันเป็นงานฮารอมเนี่ยริสกีกลับมากเงินทองสบายใช้จ่ายคล่องมือมากแต่วันนี้พอเรากลับมาอยู่ในทางของอัลลอฮ์เวลาเรามาอยู่ในทางของอิสลามเวลาเรามาละหมาดเราเลิกในงานฮารอมกลับกลายเป็นว่าวันนี้เราแทบจะไม่มีตังค์เหลือเลยเรากลับจะไม่มีตังค์เหลือจะไม่มีกินชักหน้าไม่ถึงหลังด้วยซ้ำเกิดความน้อยใจพี่น้องผมเลยเตือนและก็จะบอกตัวเองและบอกกับพวกเรานะครับว่าการที่อยู่ๆเงินเราดรอปลงจากการเราทิ้งงานฮารอมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์ไม่รักแต่นี่มันเป็นการทดสอบว่าเมื่อทำงานฮาลาลแล้วเงินน้อยท่านพร้อมจะกลับไปทำงานฮารอมแล้วเงินมากเหมือนเดิมหรือไม่ถ้าวันหนึ่งเราใจอ่อนพี่น้องเราไม่ไหวแล้วเราเดินต่อไม่ได้ในงานที่มีเงินน้อยแบบนี้เราพร้อมและก็กลับไปสู่งานฮารอมเหมือนเดิมสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นดุนยาท่านได้แต่อาคิเราะห์ท่านจบทันทีมุสลิมนะครับพี่น้องจึงอย่าไปหวังความสบายต่างๆดุนยาหน้าที่เราอันดับแรกหางานฮาลาลในสิ่งที่ถูกหลักของอิสลามนะนี่คือเปิดประตูช่องแรกว่าชีวิตท่านจะบารักัตหรือไม่บารักัตนะครับสองพี่น้องทำอามานงานใดก็แล้วแต่อย่าทิ้งละหมาดอย่าทิ้งการอิบาดัตต่ออัลลอฮ์โดยเด็ดขาดตรงนี้พี่น้องมีหะดีษกุดซีนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวโดยอ้างพาดพิงในคำพูดถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะนะท่านนบีได้กล่าวในหะดีษกุดซีนี้บอกว่านะครับอัลลอฮ์กล่าวโดยผ่านท่านนบีว่ายาอิบาดะตัฟัรรักลิอิบาดะติยะบนะอาดัมโอ้มนุษย์ทั้งหลายโอ้มนุษย์ลูกของอาดัมคือมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยตัฟัรรักลิอิบาดะติพวกเจ้าทั้งหลายจงแบ่งเวลาในการอิบาดัตต่อข้าอัลลอฮ์บอกกับเราตรงนี้เพื่อให้เราตระหนักแล้วจะทำงานอะไรทำนะครับแต่อย่าลืมแบ่งเวลาในการอิบาดัตต่ออัลลอฮ์วันนี้พี่น้องทำงานตลอดเวลาละหมาดท่านได้หรือไม่บางคนถามนะครับพี่น้องที่ทำงานที่นี่เขาไม่ให้ละหมาดวันศุกร์เราจะทำยังไงดีครับนะไม่ไหวเราพี่น้องจะเที่ยวหนีออกไปทุกอาทิตย์หนีทุกอาทิตย์พี่น้องอย่าลืมนะว่าแผ่นดินของอัลลอฮ์กว้างขวางริสกีของอัลลอฮ์ไม่ได้มีจำกัดที่บริษัทกระจอกแห่งนี้พี่น้องครับเขาไม่ให้ละหมาดวันศุกร์หางานอื่นอัลลอฮ์ช่วยเหลือแน่นอนแต่ถ้าวันนี้เรายังกลัว
เรายังกลัวว่าจะอดอยากเรากลัวว่าจะอดตายเรากลัวไอ้นั่นไอ้นี่เราก็ต้องอยู่แบบไม่ได้ละหมาดวันศุกร์ต่อไปอิบาดัตลิสทำงานแบบนี้นอกจากจะไม่บารักัตนอกจากจะมีความผิดนอกจากจะอยู่อย่างไม่มีความสุขพี่น้องบารักัตในชีวิตท่านจะหมดทันทีตัฟรอกลิอิบาดะติแบ่งเวลาในการอิบาดัตต่อข้างานอะไรทำถึงเวลาต้องละหมาดพี่น้องอยู่กับคนไม่ใช่มุสลิมอยู่กับพี่น้องที่เป็นชาวพุทธอยู่กับเพื่อนร่วมงานที่เป็นพุทธที่ไม่ใช่มุสลิมหน้าที่เราแบ่งเวลาเพื่ออัลลอฮ์ได้เวลาต้องละหมาดละหมาดพี่น้องถึงแม้ว่าออฟฟิศจะไม่มีที่ละหมาดแต่ได้เวลาต้องละหมาดเพราะทุกที่คือที่ละหมาดวันนี้วัดนะครับว่าเราจะอายไหมจะอายต่อมนุษย์ในการกราบอัลลอฮ์หรือไม่ในขณะที่คนอื่นเขากราบตอวูดเขายังไม่อายในขณะที่มุสลิมจะกราบอัลลอฮ์เราจะอายได้ยังไงพี่น้องถึงเวลาละหมาดหรือไม่ถ้าละหมาดได้อัลฮัมดุลิลละห์นี่คือการแบ่งเวลาให้อัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานไงพี่น้องเมื่อใดนะครับพี่น้องได้ยินเสียงอาซาน ฟัสเอาอิลาซิกริลละจงรีบไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ทันทีพ่อค้าที่ยิ่งใหญ่คนทำงานที่ยิ่งใหญ่นะคนหาริสกีที่ยิ่งใหญ่ริจาลุนลาตุลฮิฮิมติจารตุวะลาบัยอุนอันซิกริลละบรรดาบุรุษที่การค้าและการขายไม่ได้ทำให้เขาลืมจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์เลยเมื่อใดได้ยินเสียงอาซานเมื่อใดได้เวลาละหมาดฟัสเอาอิลาซิกริลละจงรีบไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์นี่คือคนที่ทำงานและบารักัตได้ยินเสียงอาซานเราอยู่ออฟฟิศสุขุมวิทเนี่ยพี่น้องแถวสีลมบางทีไม่ได้ยินเสียงอาซานแต่มันมีเวลาดูได้เข้าเวลาละหมาดเมื่อเข้าเวลาแล้วฟัสเอาอิลาซิกริลละรีบไปละหมาดจงยุติงานของท่านแล้วไปละหมาดให้เวลาต่ออัลลอฮ์เมื่อได้เวลาพี่น้องมุมินคนที่อยู่ในทางของอัลลอฮ์เขาจะทำงานมีความสุขไม่ได้ถ้าเข้าเวลาแล้วไม่ได้ละหมาดรีบไปสู่การละหมาดพี่น้องนี่คือเช็คตัวเองก่อนว่าเราทำได้ไหมแบบนี้เราเกรงใจเขาเรียกว่าที่ออฟฟิศไหมเราไม่ได้โกงเวลาพี่น้องแต่เราไปปฏิบัติศาสนกิจเราบอกตรงๆไปละหมาดแล้วไม่ต้องไปโกหกเลอะเทอะพี่น้องบอกจะไปไหนจะไปห้องน้ำมั่งจะไปส้วมจะไปอะไรบอกไปละหมาดเชื่อไหมครับต่อให้เจ้านายไม่ใช่มุสลิมแต่เมื่อเขาเห็นวินัยความเป็นมุสลิมได้เวลาละหมาดได้เวลาละหมาดเชื่อนะพี่น้องคนที่ไม่กล้าที่จะหลอกลวงพระเจ้าทั้งที่เขาไม่เห็นพระเจ้าเนี่ยเชื่อแต่ครับคนแบบนี้มันจะไม่มีทางหลอกลวงมนุษย์ด้วยกันแน่นอนขนาดอัลลอฮ์มันยังเคารพภักดีกับมนุษย์เอ็นเนี่ยมันยิ่งไม่มีการโกงใดๆเด็ดขาดเพราะมันกลัวอัลลอฮ์เรียบร้อยแล้วคนแบบนี้พี่น้องที่จะได้ความบารักัตและความรหมัดในการทำงานไปละหมาดพี่น้องอิบาดัตนะครับแต่เมื่อใดก็ตามไฟดากุดิยติสซาลาเมื่อใดที่การละหมาดสิ้นสุดลงฟันตะชิรูฟิลอัรฎวับตะกุมินฟัดลิลลาห์จงท่องไปตามหน้าแผ่นดินแล้วหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ดูพี่น้องอัลลอฮ์ใช้คำว่าอะไรฟันตะชิรูฟิลอัรฎจงออกกระจายไปทั่วหน้าแผ่นดินแสดงว่าแผ่นดินที่เรายืนวันนี้นะครับพี่น้องไม่มีแม้แต่เซนติเมตรเดียวนอกจากมันเป็นของอัลลอฮ์หมดเลยกำลังจะบอกให้เรากำลังใจว่างานตรงนี้ใส่ฮิญาบไม่ได้งานตรงนี้ละหมาดไม่ได้งานตรงนี้ปฏิบัติศาสนกิจไม่ได้ออกพี่น้องดุอาหางานใหม่อัลลอฮ์ช่วยนี่คือการฮิจเราะห์ออกจากของชั่วเพื่อจะไปหาของดีอัลลอฮ์ช่วยพี่น้องสุนัขไม่มีเจ้าของหมาริมทางอัลลอฮ์ยังช่วยและบ่าวของอัลลอฮ์ต้องการจะปฏิบัติอิบาดัตอัลลอฮ์จะทิ้งเราได้ยังไงพี่น้องอินชาอัลลอฮ์พระองค์ไม่ทิ้งเรานะครับนี่คือการแบ่งเวลาให้อัลลอฮ์พี่น้องตะฟัรรอกและอิบาดะติเมื่อใดที่เราแบ่งเวลาให้อัลลอฮ์ได้ละหมาดไม่ขาดมาชาอัลลอฮ์ดูฮาก็ได้ละหมาดนะครับดูฮาก็ละหมาดได้อะไรต่างๆละหมาดได้เมื่อนั้นแหละครับพี่น้องครับอัลลอฮ์บอกว่าอัมละอุซดรกัลกินะอัลลอฮ์บอกเราจะให้หัวใจของเจ้าเนี่ยเต็มไปด้วยความร่ำรวยอัลลอฮ์จะให้รวยกับคนที่ทำงานและไม่ลืมอัลลอฮ์ไอ้พวกทำงานลืมอัลลอฮ์ขอโทษนะครับจนตลอดชีพจนยังไงอาจารย์ไอ้นั่นมีเงินเป็นพันล้านแต่มันไม่ละหมาดแล้วจนยังไงเชื่อผมเถอะครับความจนความรวยไม่ได้อยู่ที่เม็ดเงินลองบอกสิว่าวันนี้ต้องรวยแค่ไหนมีเงินกี่ล้านจึงจะเรียกว่ารวย
ไอ้คนมีพันล้านอยากได้มี2,000 ล้านไอ้คนมี2,000 ล้านอยากได้3,000 ล้านไม่มีลิมิตเพราะชีวิตมันเกินร้อยอยู่แล้วมันไม่มีลิมิตแต่เมื่อใดที่เรารู้จักคำว่ารวยในอิสลามเมื่อนั้นเรารวยทันทีอัลลอฮ์จะใส่ความรวยในหัวใจนั่นคืออะไรพี่น้องอินนามัลกินะกินันนัฟส์คนรวยของมุสลิมจริงๆคือคนที่รู้จักคำว่าพอพี่น้องสังเกตนะวันไหนเรารู้สึกว่าเราพอเรามีความสุขกับเงินที่เรามีวันนั้นเรารู้สึกสบายใจมากอัลฮัมดุลิลละวันนี้มีในตังในกระเป๋า500 บาทรู้สึกพออัลฮัมดุลิลละความรู้สึกพอจะเกิดไม่ได้นอกจากอัลลอฮ์จะเมตตากับคนคนนั้นจริงๆเพราะส่วนใหญ่เราจะไม่พอตลอดมนุษย์ปกติจะไม่พอพี่น้องมี1จะเอา2มี2จะเอา3เอา3เอา4จะเอา5นะครับอยากได้ไปเรื่อยๆแต่เมื่อใดรู้จักคำว่าพอ500 300ในกระเป๋าเขาก็มีความสุขกับชีวิตได้ทันทีอัลลอฮ์จึงบอกว่าอัมละอุซดรกัลกินะจะทำให้หัวใจเจ้าร่ำรวยคืออัลลอฮ์จะใส่อัลกอนาอะห์อัลลอฮ์จะให้หัวใจเจ้าเนี่ยมีความพอทันทีนะครับว่าอัสซุดฟักรักและอัลลอฮ์บอกเราจะปิดประตูความยากจนให้คนที่ทำงานแล้วไม่ลืมอัลลอฮ์ทำงานแล้วแบ่งเวลาให้อัลลอฮ์อัลลอฮ์ปิดความยากจนให้ไม่มีทางจนพี่น้องนั่นคืออะไรไม่มีความที่จะลำบากในชีวิตแน่นอนอัลลอฮ์จะช่วยวันนี้ดูนะครับพี่น้องเราทำงานตลอด7 วัน6 วันพักผ่อนวันอาทิตย์และบริษัททั่วไปแบ่งเวลาไปฟังบรรยายบ้างไหมพี่น้องฟังเรื่องราวศาสนาไหมเอาละช่วงนี้โควิดไปไหนมาไหนไม่ได้เพราะตามที่ต่างๆมันไม่จัดกันแล้วทำยังไงในบ้านมีโอกาสที่จะฟังเรื่องศาสนาไหมครับพี่น้องเคยคุยกับเมียเรื่องศาสนาไหมบางคนไม่มีเมียไม่มีผัวพี่น้องเคยคุยกับตัวเองให้เวลาตัวเองในฟังเรื่องศาสนาไหมเปล่าเลยหลายคนนะครับพี่น้องช่วงเหตุการณ์แบบนี้ด้วยบางคนถามอาจารย์เราดูการเมืองแล้วเราอินน่ะเราอินอาจารย์บาปไหมเราอินคือยิ่งดูยิ่งอินพี่น้องการเมืองเนี่ยเราดูเรายังอินเลยแล้วทำไมเราไม่อินชีวิตกับศาสนาบ้างพี่น้องครับเราเอาเวลา7-8 ชั่วโมงเราไปนั่งดูในเรื่องการเมืองโอเคไม่ผิดพี่น้องในการศึกษาหาความรู้แต่เราดูจนชนิดที่ว่าการเมืองนี่จะนำพาเราสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ทันทีเรากลับไม่ใช้เวลาในการอิบาดัตแล้วมุ่งไปในศึกษาเรื่องราวของอิสลามบ้างใช้เวลาสนใจในเรื่องการเมืองเอามาสนใจในเรื่องศาสนาพี่น้องเมื่อเป็นแบบนี้ได้อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์จะให้ความบารักัตให้ความสุขในชีวิตเมื่อเราได้อยู่ในทางของอัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือแบ่งเวลานะครับอัลลอฮ์ปิดประตูความจนให้แต่ถ้าเจ้าไม่แบ่งเวลาให้อัลลอฮ์ถ้าไม่แบ่งเวลาให้อัลลอฮ์พี่น้องในทางกลับกันเลยนะครับอัลลอฮ์จะไม่ปิดประตูความยากจนและอัลลอฮ์จะให้เจ้าเนี่ยยุ่งตลอดชีวิตพี่น้องคนที่ไม่แบ่งเวลาให้อัลลอฮ์นะครับชีวิตมันจะยุ่งจนกระทั่งมันลงกุโบร์ทันทีทำงานตลอดจริงพี่น้องแต่สุดท้ายงานมันยุ่งจนไม่มีเวลาที่จะแบ่งเวลาให้อัลลอฮ์สุดท้ายที่สุดคืออะไรพี่น้องลืมนึกไปว่าตัวเองยังไม่ได้ละหมาดลืมนึกไปว่ากูทำงานจนไม่ได้มีเวลาละหมาดอิบาดัตต่ออัลลอฮ์เลยลืมนึกว่ากูทำงานทั้งหมดดุนยามีบ้านมีรถมีเงินเป็นพันล้านแต่ไม่มีชื่อเราในมัสยิดเลยไม่มีชื่อเราที่เป็นคนหนึ่งที่สุญูดในมัสยิดของอัลลอฮ์เลยไม่มีชื่อเราเลยพี่น้องอัลลอฮ์ปิดหัวใจเพราะเราเริ่มปิดตัวเราก่อนนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกตรงนี้พี่น้องครับเมื่อผมบอกตรงนี้อัลฮัมดุลิลละห์ริสกีบารักัตอัลลอฮ์จะให้มุสลิมต้องเป็นคนทำงานมุสลิมต้องเป็นคนที่มีรายได้แล้วพยายามเป็นมือบนคนได้ผมยกตัวอย่างหนึ่งพี่น้องที่มักกะเนี่ยนะแบงค์จาราฮีเนี่ยอัลจาราฮีจริงๆแบงค์อัลจาราฮีเนี่ยพี่น้องคนก่อตั้งเจ้าของเดิมๆเนี่ยนะเขาไม่ใช่คนร่ำรวยแต่เขามีเนียดเจตนาพี่น้องครับว่าวันหนึ่งถ้าอัลลอฮ์เปิดริสกีให้แก่เขาและเขามีรายได้มีทรัพย์มีกำลังความสามารถเขาเนี่ยจะสร้างมัสยิดขึ้นอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เขาเนี่ยจะสร้างมัสยิดขึ้นสุดท้ายด้วยอัสบับการทำงานแสวงหารายได้ของเขาจนอัลลอฮ์ให้มีสตังค์เขาสร้างมัสยิดตั้งชื่อคุณแม่ของเขามัสยิดไอชาตั้งชื่อมัสยิดเป็นชื่อคุณแม่พี่น้องแล้วเปิด
ทำธุรกิจใหญ่โตช่วยเหลือมัสยิดอารอมช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือประชาชนต่างๆนานานี่เขากลายมาเป็นมือบนได้เนื่องจากอะไรพี่น้องไม่ใช่ถูกหวยนะครับไม่ใช่ไปเล่นลอตเตอรี่แต่เขาทำงานจากเริ่มเป็นศูนย์แต่ด้วยมีความเนียดหัวใจถ้ามีสตังค์ฉันอยากจะช่วยเหลือผู้คนสุดท้ายอัลลอฮ์ให้มีสตังค์จริงและอินนามัลอามาลุบิเนียตอามันเป็นไปตามเนียดเขาสามารถช่วยเหลือผู้คนได้จริงๆก็ต้องมาชาอัลลอฮ์เขาทำแบบนั้นพี่น้องครับนี่แล้วถามตัวเราถามตัวท่านเราไม่อยากจะเป็นมือบนและไม่อยากจะช่วยเหลือสังคมแบบนี้บ้างหรือพี่น้องอยากจะทำได้เราต้องพยายามแอคทีฟตัวเรานะด้วยการทำงานพี่น้องมุมินอย่านอนแบมือขอใครมุมินแข็งแกร่งนะครับอัลมุมินกอวียุนมุมินที่แข็งแกร่งพี่น้องดีกว่ามุมินที่อ่อนแอมุมินที่ต่อสู้ดีกว่ามุมินที่นั่งเฉยๆมุมินที่เข้มแข็งดีกว่ามุมินที่ไร้ศักยภาพมุมินที่ต่อสู้กับความลำบากในชีวิตดีกว่ามุมินที่นั่งร้องไห้โดยไม่ได้ทำอะไรเลยนี่คือมุมินพี่น้องมุสลิมจริงๆไม่ได้เคร่งเฉพาะในมัสยิดไม่ใช่อาเลมอยู่ในสุเราแต่เขาในชีวิตจริงเขาต่อสู้กับชีวิตต่างๆพี่น้องนี่คือแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาอัมบียะนะครับอะลัยฮิมุสสลามนี่คือบรรดาแบบอย่างของบรรดาอัมบียะทั้งหมดริสกีบารักัตวันนี้พี่น้องแสวงหาพี่น้องทำอย่าลืมอัลลอฮ์และสำคัญที่สุดนะครับพี่น้องจะแสวงหาริสกีบารักัตที่ยิ่งใหญ่ท่านจะต้องละทิ้งจากสิ่งมัสยิดทันทีสิ่งมัสยิดเนี่ยนะครับพี่น้องของชั่วในการที่เราทำบาปต่างๆเชื่อผมเถอะครับมันเป็นจุดหนึ่งที่อัลลอฮ์ปิดริสกีฮาลาลของเรามันเป็นจุดหนึ่งพี่น้องที่อัลลอฮ์ปิดริสกีฮาลาลของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวทำไมขายของไม่ค่อยได้ทำไมวันนี้กิจการเรารู้สึกมันฝืดมันเคืองหนึ่งในนั้นต้องเช็คเราทำชั่วเราทำมัสยิดอะไรหรือไม่เพราะเมื่อใดก็ตามมีมัสยิดเกิดขึ้นทำชั่วเกิดขึ้นอัลลอฮ์จะหักออกและอัลลอฮ์จะปิดกั้นริสกีที่ฮาลาลทันทีพี่น้องดูนะครับในอายะอัลกุรอานริสกีที่บารักัตจะถูกเปิดต่อเมื่อมีอามานที่ซอเลห์เราอันนะวะเราอันนะอัลลันกุรออามานูวัตตะกวและถ้าหากชาวเมืองนั้นนะครับเขาอีมานพี่น้องอามานูเขาอีมานและยำเกรงอัลลอฮ์ละฟะตะฮ์นาอะลัยฮิมบารักาติมินัสสมาอิวัลอัรฎ์อัลลอฮ์บอกเราจะเปิดบารักัตให้ทั้งจากชั้นฟ้าและแผ่นดินแสดงว่าบารักัตความจำเริญอัลลอฮ์จะเปิดให้ต่อเมื่อหนึ่งอีมานสองยำเกรงอีมานคือศรัทธาในอัลลอฮ์สองยำเกรงคือปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์มีสองเงื่อนไขนี้พี่น้องไม่ยากที่ประเทศและบ้านเมืองของเราเนี่ยจะมีความบารักัตมีความสุขพี่น้องชีวิตของเราอะไรเราไม่ต้องไปดูระดับบ้านเมืองก็ได้ดูในระดับบ้านเรานี่แหละพี่น้องดูระดับในบ้านเราเองครอบครัวเราเองบางทีริสกีเราติดขัดเงินทองไม่ค่อยมีรู้สึกลำบากชีวิตพี่น้องลองอิสติกฟาร์ให้มากๆอัสตัฆฟิรุลลอฮุอะตูบุอิลัยฮิให้มากๆนะครับฟะกุลตุสตัฆฟิรูร็อบบักุมอินนะฮุมกานะกัฟฟารอท่านนบีนูฮ์เคยเตือนกลุ่มชนของท่านทั้งหลายจงขอโทษต่ออัลลอฮ์นะแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยนะเมื่อใดที่เจ้าขอโทษเมื่อใดที่เจ้าสำนึกผิดยุรซิลิสสมาอะลัยกุมมิดรารอวะยุมดิดกุมบิอัมวาลิวะบานินอัลลอฮ์จะประทานลงมาจากฟากฟ้าพี่น้องซึ่งน้ำนะครับฝนอะไรต่างๆและให้ลูกให้หลานให้ทรัพย์แก่ท่านมาจากอะไรอิสติกฟาร์ให้มากขอโทษอัลลอฮ์ให้มากแล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ในความชั่วของเราให้มากๆแล้วริสกีชีวิตท่านจะดีขึ้นริสกีไม่ได้หมายความว่าจำเป็นจะต้องมีเงินเป็นพันเป็นแสนล้านพี่น้องเพียงแต่ว่าวันนี้ท่านมีความสุขบารักัตในริสกีที่ท่านได้รับอัลฮัมดุลิลละห์เช็คยังไงอะพี่น้องจะดูแลยังไงนะว่าริสกีเราเนี่ยบารักัตหรือไม่มันเช็คได้เช็คง่ายๆนะพี่น้องริสกีที่เราได้วันนี้บารักัตหรือไม่เช็คอันดับแรกตรวจสอบยังไงหนึ่งลองดูสิครับเงินทองที่เราได้มาวันนี้ทำให้เราลืมอัลลอฮ์ไหมนะได้มาขายของได้เงินเดือนได้อะไรต่างๆมันทำให้เงินพวกนี้เนี่ยทำให้เราลืมอัลลอฮ์ยิ่งห่างไกลจากอัลลอฮ์หรือไม่ถ้าเรารู้สึกยิ่งห่างไกลจากอัลลอฮ์
ได้เงินมายิ่งงกขึ้นยิ่งขี้เหนียวขึ้นยิ่งซื้อของอะไรที่มันไร้สาระขึ้นยิ่งไม่ค่อยละหมาดสุนัตยิ่งขี้เกียจไปมัสยิดยิ่งรู้สึกนอนหลับสบายมากขึ้นยิ่งขี้เกียจลุกขึ้นตะฮัจญุดมากขึ้นพี่น้องเช็คริสกีนี่มีปัญหานะครับเงินทองนี่มีปัญหาแล้วพี่น้องแต่ถ้าริสกีที่ท่านได้มาชาอัลลอฮ์ท่านได้มาท่านชุกรขอบคุณอัลลอฮ์เมื่อคนจนมาขอช่วยเหลือท่านสามารถบริจาคได้โดยไม่ได้นึกเสียดายไม่ได้นึกหวงแหนนะและริสกีที่ท่านได้ท่านยิ่งขอบคุณอัลลอฮ์ท่านยิ่งละหมาดสุนัตท่านยิ่งชุกรอัลลอฮ์ท่านยิ่งเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีริสกีนี่บารักัตครับอัลฮัมดุลิลละห์เช็คง่ายมากตรวจสอบง่ายมากอยู่ที่ว่าเราจะรับความจริงหรือไม่เท่านั้นเองนะเราจะยอมรับความจริงหรือไม่เท่านั้นเองว่าริสกีนี้ของเราไม่บารักัตเมื่อใดที่ไม่บารักัตฟะกุลตุสตัฆฟิรูอิสตัฆฟิรูร็อบบะกุมขออภัยโทษต่อพระเจ้าของเจ้าขออภัยโทษต่อพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าและอัลลอฮ์จะปรับปรุงชีวิตการงานของเราแน่นอนนะครับนี่คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนตรงนี้และบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีพี่น้องนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบีมีหลายคนนะเป็นคนเพาะปลูกบ้างนะเป็นคนค้าขายบ้างผมยกตัวอย่างนะซอฮาบะห์นบีเนี่ยถึงแม้บางท่านดุอามุสตะญับนะครับขออะไรอัลลอฮ์ให้หมดเลยแต่ซอฮาบะห์ยังทำมาหากินผมบอกกับท่านว่าการทำมาหากินการค้าขายการเพาะปลูกของเราเนี่ยนะมันไม่มีอะไรที่ขาดทุนเลยครับพี่น้องหะดีษนี้เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็พี่น้องฟังและเป็นบทเรียนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานัสบินมาลิกได้กล่าวในหะดีษบทนี้ว่ากล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามามินมุสลิมินยะกริซุกอรซันนะครับเอายะซรอูซรอันนะครับไม่มีมุสลิมคนใดเนี่ยที่เขาปลูกพืชปลูกต้นไม้ปลูกอะไรของเขาเนี่ยนะเราปลูกต้นไม้เราปลูกผักเราปลูกอะไรก็แล้วแต่ฟยะกุลุมินหุและมีเขาเรียกว่าฟยะกุลุมินตอยนกเนี่ยมากินพืชผลของเขามากินผลไม้ของเขาเอาอินซานุนหรือมนุษย์มากินของเขาเอาบะฮีมะตุนหรือว่าสัตว์มากินของเขานะเราปลูกผักเราปลูกพืชเราปลูกอะไรอยู่นะมีนกมากินบ้างนะนกเนี่ยพี่น้องเห็นไหมนกเวลามันบินมามันมากินผลไม้เราอะนะบางทีก็คนนี่แหละพี่น้องก็กินเหมือนกันนะบางทีก็สัตว์เนี่ยบางคนปลูกพี่น้องแพะมากินบ้างวัวมากินบ้างนะครับเราก็ด่าวัวไปเละเลยพี่น้องเราด่าแพะเราด่าเจ้าของแพะด่าหมดเลยนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มากินพี่น้องเชื่อหรือไม่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอิลลาคานะละฮูบิฮิซอดะกะห์ทั้งหมดที่สัตว์พวกนี้หรือคนมากินของเขาไปเนี่ยผลบุญที่เจ้าของสวนจะได้รับถือว่าเป็นการทำซอดะกะห์หมดเลยยาอัลลอฮ์นกตัวหนึ่งพี่น้องบินมากินผลไม้บินมากินใบไม้ของเราบินมากินผักพืชในสวนเราไม่ได้เจตนาจะเลี้ยงนกนะเราปลูกพืชเนี่ยเพื่อที่ต้องการเอาผลของมันไปขายแต่มันมีนกมากินเราด่านกเราด่าไอ้อะไรมันมากินแต่พี่น้องเชื่อไหมว่าเรารู้คืนนี้เนี่ยก็ต้องมาชาอัลลอฮ์นกมากินของเราเนี่ยนะเท่ากับเราทำซอดะกะห์แล้วเมื่อใดทำซอดะกะห์พี่น้องอัลลอฮ์จะตอบแทนเราให้มากกว่าอีกใช่หรือไม่มีแพะเข้ามากินของในสวนเรากินผักเราความรู้สึกเจ็บอยู่แล้วพี่น้องเราอยากจะกระทืบจะตีแพะได้ซ้ำแต่พอมารู้หะดีษนี้ยาอัลลอฮ์แพะมากินวัวมากินทั้งหมดอิลลาคานะละฮูบิฮิซอดะกะห์ผลบุญที่เขาได้รับถือว่าเขาทำซอดะกะห์ทันทีขุดบ่อน้ำเอาไว้นะครับพี่น้องคนมาขออาศัยเรากินน้ำบ่อนะเด็กมันมาเล่นบอลอะไรต่างๆมันหิวน้ำมันตักน้ำบ่อเรากินเราเท่ากับทำซอดะกะห์ไม่มีอะไรขาดทุนสำหรับคนที่ทำงานเลยพี่น้องไม่มีอะไรขาดทุนของคนที่อยู่ในทางของอัลลอฮ์ได้บุญตลอดแม้กระทั่งเขานอนอยู่บ้านเรานอนหลับอยู่บ้านนะช่วงนี้ช่วงทุเรียนโดยพี่น้องทุเรียนนะเดี๋ยวกระรอกมากินทุเรียนบ้างเดี๋ยวกระรอกเจาะเป็นรูบ้างเดี๋ยวกระรอกกินมังคุดบ้างเรานอนเนี่ยเราเฝ้ามันไม่ไหวเราพี่น้องทั้งต้นและทั้งไร่เนี่ยไม่รู้กี่สิบต้นเราเฝ้ามันไม่ไหวแล้วทำยังไงพี่น้องคนมุสลิมหลับสบายๆถ้ามันจะกินแน่นอนมันก็เป็นซอดะกะห์สำหรับเราและไม่ต้องกลัวเจ้าของกระรอกเขาคืนเราแน่นอนครับพี่น้อง
ใครเจ้าของกระรอกป่านั่นคืออัลลอฮ์อัลลอฮ์คือแน่นอนในเมื่อมักลุกสัตว์ที่อัลลอฮ์สร้างมากินของเราเนี่ยอัลลอฮ์คืนเราแน่นอนทำใจสบายทั้งหมดเป็นซอดาก้อหมดเลยนี่คือภาคผลอันยิ่งใหญ่พี่น้องครับคนมุมินเราได้ยินตรงนี้เนี่ยเราก็เลยบอกว่ามาชาอัลลอฮ์บารักัตมากความสุขมากในการทำงานดังนั้นคืนนี้อยากจะเตือนว่าอย่าน้อยใจในอาชีพไม่มีอาชีพต่ำไม่มีอาชีพสูงกรรมกรแบกหามไม่ได้ต่ำไปกว่าหมอที่จบปริญญาหมอจบปริญญาก็ไม่ได้ดีไปกว่ากรรมกรแบกหามพี่น้องทั้งหมดเท่ากันทั้งหมดเป็นอาชีพทั้งหมดคืองานแต่คนที่ไปให้เกียรติอาชีพนั้นและดูถูกอาชีพนี้นี่คือความโง่ของคนเองไม่มีกรรมกรก็ไม่มีโรงพยาบาลพี่น้องครับไม่มีกรรมกรไม่มีตึกสวยๆอยู่พี่น้องไม่มีกรรมกรรากหญ้าพี่น้องไอ้พวกนายทุนไม่มีทางได้อยู่ตึกสูงๆแน่นอนเพราะมันทำให้เป็นจะมาให้ก่อสร้างทั้งหมดสำคัญหมดทั้งหมดยิ่งใหญ่หมดวันนี้ทุกอาชีพยิ่งใหญ่หมดไม่มีอาชีพใดสูงหรือต่ำกว่าแต่เมื่ออาชีพทั้งหมดเท่ากันมุสลิมจะยกย่องใครพี่น้องจะทำอาชีพทำการทำงานอะไรก็แล้วแต่อย่างเดียวเองอย่าลืมอัลลอฮ์ในหน้าที่การงานอย่าลืมอัลลอฮ์ในขณะที่ท่านทำงานนี่คือคนที่ยิ่งใหญ่ในการแสวงหาอาชีพและจำนะครับพี่น้องถ้าไม่อยากต่ำต้อยนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกถ้าไม่อยากตกต่ำอย่าหัดเป็นคนขอคนพี่น้องอย่าหัดเป็นคนขอคนสู้ให้สุดทำงานให้สุดพยายามให้สุดเหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวตรงนี้นะครับพยายามให้สุดแล้วเมื่อนั้นอัลลอฮ์จะปกป้องฟายกุฟอัลลอฮุบิฮาวะจาอัลลอฮ์จะรักษาหน้าของท่านนั่นคืออัลลอฮ์จะรักษาไม่ให้ท่านตกต่ำถ้าเราติดนิสัยในการขอคนเราจะต่ำต้อยโดยเราไม่รู้ตัวผู้คนจะดูถูกเราพี่น้องซอฮาบะห์มีนิสัยหนึ่งนะครับพี่น้องซอฮาบะห์มีนิสัยหนึ่งเราต้องใช้ซอฮาบะห์จะไม่เอ่ยปากขอใครนะซอฮาบะห์นะครับจะไม่เอ่ยขอใครแต่ถ้าใครให้ซอฮาบะห์จะรับและไม่คืนเลยเข้าใจไหมอะไรก็แล้วแต่ที่คนให้เราโดยที่เราไม่ได้ไปแบมือขอเขารับเถอะครับรับเลยนะคนให้ของผมเนี่ยพี่น้องให้เราเนี่ยเราไม่ได้ไปขอนะเขาให้เราเองเขาให้ด้วยความสงสารด้วยความเมตตาด้วยความรักอะไรก็แล้วแต่สุนนะนบีคืออะไรเขาให้เรารับพี่น้องรับนะจะชอบหรือไม่ชอบเขาให้ต้องรับก่อนไม่มีการตำหนิรับและเอาไปเลยอัลฮัมดุลิลลาฮิริซกีอัลลอฮ์ให้แต่ซอฮาบะห์จะไม่แบมือขอคนนี่คือนิสัยและศักดิ์ศรีของซอฮาบะห์พี่น้อง จะไม่แบมือขอใครแต่ถ้าใครให้ซอฮาบะห์ก็จะรับฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะเย่อหยิ่งไม่เอาความช่วยเหลือจากคนเปล่าพี่น้องถ้าคนให้เรารับแต่อย่าหัดเป็นคนขอคนแค่นั้นเองแล้วเขาจะรู้เหรออาจารย์ว่าเราจนหรือรวยไม่จำเป็นพี่น้องไม่จำเป็นใครจะให้เราหรือเขาจะให้ใครเรื่องของอัลลอฮ์พี่น้องเราไม่มีหน้าที่ขอเรามีหน้าที่ทำส่วนใครจะเมตตาสงสารอันนั้นระหว่างเขากับท่านนี่คือนิสัยและความยิ่งใหญ่พี่น้องจนแบบมีศักดิ์ศรีดีกว่ารวยแต่ไม่มีคุณค่าและไม่มีศักดิ์ศรีทางชีวิตใดๆเลยผมเลยบอกกับพี่น้องว่านี่คือมุสลิมนี่คือมุมินมุมินไม่ได้ว่าเครายาวอย่างเดียวพี่น้องมุมินไม่ใช่ว่าใส่โต๊บยาวหมวกกระปิยอขาวเหลืองเขียวบอกไม่ใช่มุมินไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้พี่น้องไม่ใช่ใส่ปิยอแล้วเป็นมุมินเปล่าไม่ใช่อย่างงอยาวแล้วเป็นมุมินไม่ใช่แค่นั้นมันอยู่ที่บุคลิกและอัคลากและการปฏิบัติศาสนาของท่านมุมมองมุสลิมในต่างๆแหล่แง่มุมถ้าท่านทำได้อัลฮัมดุลิลละห์นี่คือมุมินแต่ถ้าทำยังไม่ได้ดุอาให้ทำให้ได้นะครับนี่คือขั้นตอนนะพี่น้องในการนัสฮิฮัตสองผมนะที่เอาหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาตักเตือนกันในค่ำคืนนี้นบีส่งเสริมให้ทำงานนบีส่งเสริมให้ทำมาหากินนบียกย่องคนที่ตัดฟืนมาขายนะดีกว่าการที่จะไปแบมือขอคนตัดฟืนขายอาชีพไม่ได้ยิ่งใหญ่พี่น้องผมก็เลยบอกแล้วว่าไม่มีอาชีพไหนยิ่งใหญ่และต่ำต้อยไม่มีทุกอาชีพเท่ากันหมดนะทุกอาชีพมีค่าเหมือนกันหมดแต่สำคัญที่สุดขอให้เราทำมาหากินขอให้เราดิ้นรนด้วยตัวเองและอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเปิดริสกีให้เชื่อผมเถอะครับไม่ท่านพยายามว่ายน้ำถึงท่านไม่ถึงฝั่งอย่างน้อยผู้คนเห็นเขาก็ยกย่องว่าท่านสู้จนสุดชีวิตแล้วหากมันจะจมน้ำกลางคลองอย่างน้อยท่านก็จมในขณะที่ท่านต่อสู้
พยายามจะว่ายถึงฝั่งท่านคือสุดยอดผู้ยิ่งใหญ่ดีกว่าคนจกน้ำแล้วร้องไห้อย่างเดียวสุดท้ายก็จมไม่มีศักดิ์ศรีนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์มุสลิมมุมินผู้ศรัทธานะครับเราเลยฝากเอาไว้นะว่าจงพยายามที่จะเดินตามแนวทางของอิสลามอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีและอัลลอฮ์ให้ริสกีกับท่านแน่นอนไม่ต้องกลัวแผ่นดินของอัลลอฮ์พี่น้องกว้างขวางอย่ากลัวที่ทำงานที่ใดไม่ให้ท่านปฏิบัติศาสนกิจฮิจเราะห์ครับออกมานะครับวัลลดีนอามานูวะฮาจารุและบรรดาผู้ที่อีมานแล้วฮิจเราะห์แล้วต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์พี่น้องการฮิจเราะห์ออกจากสถานที่ที่ไม่สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้ไปสู่สถานที่ที่ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างอิสระเสรีนี่คือการฮิจเราะห์ที่อิสลามต้องการและไม่ต้องกลัวจนพี่น้องอัลลอฮ์อยู่กับเราอัลลอฮ์คืออัลกอนีเราคือบ่าวของผู้ร่ำรวยอัลลอฮ์จะไม่ให้เราจนหรอกครับพี่น้องอัลลอฮ์ไม่ให้เราลำบากขออย่างเดียวว่าสู้ให้สุดชีวิตถ้ามันจะตายก็ต้องตายในแบบคนสู้ไม่ใช่มีชีวิตอยู่อย่างคนทุเรศพี่น้องนะครับในการที่จะต่ำต้อยแบมือขอคนอย่างเดียวนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกสู้ให้สุดความสามารถริสกีทั้งหมดอัลลอฮ์กำหนดแล้วอย่าน้อยใจนะได้เงินมากได้เงินน้อยไม่มีปัญหาทั้งหมดอัลลอฮ์ให้ตามฮิกมาอัลลอฮ์รู้พี่น้องว่าคนไหนควรได้เยอะคนไหนควรได้น้อยคนไหนควรได้เท่าไหร่คนไหนไม่ควรได้อะไรเท่าไหร่อัลลอฮ์ให้อย่างนั้นถ้าอัลลอฮ์ให้หมดตามที่เราต้องการทุกอย่างละบะเกาฟิลอัรฎ์มนุษย์จะเละเทะทันทีบนพื้นแผ่นดินพี่น้องอัลลอฮ์ให้ด้วยความรักนะครับอินชาอัลลอฮ์